ถ้าเรียนที่ไหนก็พูดภาษาอังกฤษได้ทำไมถึงต้องเรียนโรงเรียนนานาชาติคุณพ่อคุณแม่คนสงสัยใช่ไหมครับว่าจะส่งลูกเรียน English Program หรือเรียนเป็นโรงเรียนนานาชาติดีทั้งคู่เนี่ยเด็กจบมาก็จะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้แต่ว่าการที่เขาได้เรียนโรงเรียนนานาชาติตั้งแต่เด็กเนี่ยทำให้เขาได้พบปะกับผู้คนจากหลายวัฒนธรรมได้เรียนรู้การคุยกับคนที่มาจากหลากหลายแบ็คกราวด์แล้วก็ได้รับการเรียนรู้ที่ถูกยอมรับโดยระดับสากลทำให้เขาเนี่ยสามารถกล้าแสดงออกไม่ใช่แค่กับคนไทยแต่ว่าจากใครก็ได้ในโลกถ้าคุณพ่อคุณแม่กำลังตามหาสิ่งนี้อยู่คิดว่าโรงเรียนนานาชาติเป็นคำตอบที่ดีครับตอนนี้เคนอยู่ที่โรงเรียน Astor International School โรงเรียนนานาชาติที่อยู่ใจกลางเมืองจริงๆและมีวิสัยทัศน์ระดับโลกโรงเรียนที่ให้ความอบอุ่นเหมือนครอบครัวที่ทุกพื้นที่ถูกสร้างขึ้นอย่างตั้งใจเพื่อให้เด็กๆเติบโตอย่างมีคุณภาพได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดและทำให้รู้สึกว่านี่คือบ้านหลังที่2ที่จะทำให้นักเรียนพร้อมสำหรับโลกในอนาคตซึ่งค่าเทอมต่อปีจะอยู่ในช่วงประมาณ 320,000 บาทถึง 600,000 บาทต่อปีด้วยอัตรานักเรียนต่างชาติมากถึง 45% Astor จึงเป็นชุมชนการเรียนรู้ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรมทุกคนได้แลกเปลี่ยนมุมมองและเติบโตไปพร้อมกันในบรรยากาศแบบสากลทางโรงเรียนได้รับการรับรองจาก Education Development Trust ระดับนานาชาติเพื่อให้มั่นใจถึงการรับรองคุณภาพที่เข้มงวดและสอดคล้องกับมาตรฐานระดับโลกAstor International School ตั้งอยู่ย่านช่องนนทรีย์บนถนนนราธิวาสใจกลางกรุงเทพเห็นเข้าใจเลยครับว่าทำไมมันถึงเป็น A Bangkok Home ห่างจากเซ็นทรัลพระราม3เพียง 1.3 กิโลเชื่อมต่อกับถนนหลักอย่างสีลมสาทรย่านสำนักงานซึ่งเป็นทำเลทองใจกลางเมืองที่เดินทางสะดวกปลอดภัยและประหยัดเวลาสำหรับพ่อแม่ที่ทำงานสาทรเรียกว่าสะดวกมากห่างไม่ถึง2กิโลครับก็ตอนนี้เคนก็อยู่กับ School Founder ของ Astor International School ดร.ภาริตาขออนุญาตเรียกดร.ปลานะครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครับดร.ปลาเคนสงสัยมากเลยว่าแบบชื่อของโรงเรียนนี้มันค่อนข้างยูนิคมากเลยครับดร.ปลาทำไมถึงชื่อ Astor จริงแล้ว Astor เนี่ยมันเป็นชื่อของดอกไม้ถ้าเกิดดูสัญลักษณ์โรงเรียนก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนมีความเป็นดอกไม้แล้วก็สีม่วงจริงๆก็เป็นสีของดอก Astor ชื่อ Astor เนี่ยจริงๆคือมันลิงก์กับวิชั่นของโรงเรียนนั่นเองค่ะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคำว่า wisdom คราวนี้ wisdom คืออะไรค่ะ wisdom จริงๆมันคือปัญญาค่ะแต่ว่าเป็นปัญญาซึ่งมากไปกว่า intelligence มันคือปัญญาซึ่งแสดงถึงความรอบรู้ค่ะเป็นปัญญาที่ได้มาจากการไตร่ตรองค่ะได้จากประสบการณ์มาแล้วก็จะเป็นปัญญาซึ่งลึกซึ้งกว่าดังนั้นเนี่ยโรงเรียนนี้นะคะมันก็เลยมีชื่อแล้วก็มีโครงสร้างต่างๆเนี่ย around คำว่า wisdom ก็คือเหมือนพัฒนาเด็กไม่ใช่แค่ให้เก่งเรื่องการเรียนเนาะแต่ว่าแบบเก่งทุกรอบด้านแล้วก็ในทางที่เขาอยากจะไปถูกไหมใช่ค่ะแล้วก็เฮลตี้ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยแล้วก็อาจจะฝากดร.ปาเล่านิดนึงว่าโรงเรียนนี้ก่อตั้งเมื่อปีอะไรจริงๆโรงเรียนนี้เปิดมาปีนี้เป็นปีการศึกษาที่4ค่ะคือเปิดปีแรกเมื่อปี 2022 นอกจากที่เราอยากจะสร้างให้เด็กเนี่ยเป็นเด็กมี wisdom แล้วเนี่ยนะคะเราก็พัฒนาโรงเรียนด้วยวิสัยทัศน์ตีเป็น3ธีมได้หลักๆก็คือคำว่า global education Bangkok home ค่ะแล้วก็ future without limits คราวนี้มันคืออะไรใช่ไหมคะอย่าง global education ก็ชัดเจนนะคะว่าเราเป็นโรงเรียนซึ่งเราเลือกที่จะใช้เป็น British curriculum ซึ่งน้องเคนคุณเคนก็เคยเรียนหลักสูตรทาง British เนาะคือพี่ว่ามันเป็นหลักสูตรซึ่งค่อนข้างจะลึกแล้วก็เป็นหลักสูตรที่เป็นสากลแล้วก็ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเลยแล้วก็เปิด global mindset ให้เด็กได้ดีมาก Bangkok Home ก็ชัดเจนเราเป็นโรงเรียนซึ่งอยู่กลางเมืองเลยแล้วเราค่อนข้างจะให้คุณค่ากับ community เนี่ยเรามากเลยทั้ง community ในโรงเรียน community expert ต่างๆซึ่งอยู่ในกรุงเทพนั่นเองค่ะแล้วก็ลิงก์ถึงความเป็นไทยด้วยสุดท้ายก็คือ future without limits คือเราอยากให้เด็กเนี่ยสามารถเติบโตจากเราไปจบจากเราไปค่ะเขาสามารถ success แล้วก็สามารถมีความสุขได้ทั้งต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ตามที่เขาเลือกลิงก์ไปถึงคำถามเคนต่อไปเลยครับเพราะว่าจริงๆที่นี่เคนเห็นเลยว่าแบบมีสัดส่วนนักเรียนต่างชาติที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยเคนพอเข้ามารู้สึกเป็นความ international จริงๆแบบนี้ได้ยินเด็กนักเรียนคนนึงพูดภาษาญี่ปุ่นกับเด็กนักเรียนอีกคนพูดภาษาอังกฤษกลับมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นการแบบเบลนด์ของวัฒนธรรมที่เยอะมากๆคือตั้งแต่เคนเข้ามาเคนรู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นแบบ community จริงๆแล้วก็แบบสตาฟทุกคนรู้จักกันเด็กนักเรียนจำชื่อกันได้หมดดร.ปลาแบบทำได้ยังไงในเวลาแค่สั้นๆแค่4 ปีแบบสร้าง community ที่ strong เรามีความใส่ใจค่ะเรามีความจริงใจตั้งแต่ระดับผู้บริหารลงไปแล้วก็ใส่ใจอะค่ะเราพยายามจะรู้จักเด็กรู้จักผู้ปกครองในระดับเป็นรายบุคคลค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปคุยกับเด็กบ่อยๆเราเข้าไปคุยกับผู้ปกครองบ่อยๆแล้วก็จะรู้จักโปรไฟล์รู้จักเด็กคนนั้นแล้วมันก็จะจำกันได้เองเนี่ยค่ะเราในฐานะผู้บริหารเนี่ยเรา empower community ค่ะ
เราจะไม่ได้แบบว่าผู้บริหารทำคนเดียวหรือครูคนนี้ทำคนเดียวทุกอย่างเราเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันใช่ค่ะ PTA ของเราก็ค่อนข้างจะเข้มแข็งเรามีการร่วมมือกันในมิติของโรงเรียนแล้วก็ผู้ปกครองค่อนข้างสูงค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่เรามีการร่วมมือกันในการทำเป็นทีมเวิร์กบ่อยๆตั้งแต่ระดับผู้บริหารไปจนถึงคุณครูผู้ปกครองและเด็กเนี่ยค่ะมันก็เลยเกิดความใกล้ชิดกันโดยธรรมชาติมาดูห้องเนอร์เซอรี่ของที่นี่กันคินเข้าใจเลยครับว่าทำไมเด็กๆน้องๆเนี่ยถึงแบบตื่นเต้นกับการมาโรงเรียนมากๆเนาะเพราะว่าที่นี่เขาเน้นการเรียนการสอนตอนเด็กแบบ play base ซึ่งจะดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้เหมาะกับการเรียนรู้และการพัฒนาการในวัยที่ถูกต้องอย่างเช่นข้างหน้าคินเนี่ยก็จะเป็นการสอนวาดเลขใช่ไหมครับซึ่งก็จะมีหลายๆสีประกอบไปด้วยก็จะเน้นด้านความจำมากขึ้นแล้วก็เน้นการวาดสโตรกตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยถูกสอนเป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเด็กที่นี่ตื่นเต้นกันมากที่จะมาเรียนที่นี่ครับรวมถึงมี pre nursery ด้วยสำหรับเด็กวัย 2-3 ปีเขามีพื้นที่ปลอดภัยอบอุ่นและกระตุ้นการเรียนรู้ผ่านการเล่นห้องเรียนถูกออกแบบให้เหมาะกับเด็กเล็กพร้อมของเล่นเสริมพัฒนาการและพื้นที่กลางแจ้งสำหรับการสำรวจและจินตนาการครูผู้เชี่ยวชาญด้านปฐมวัยจะดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อให้เด็กๆรู้สึกมั่นใจและมีความสุขในทุกวันโดยที่นี่ทั้ง Nursery และ Pre-Nursery มีอัตราครูต่อนักเรียนอยู่ที่1:5เพราะฉะนั้นดูแลกันอย่างทั่วถึงและปลอดภัยแน่นอนครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของห้องเรียน Primary School นะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเด็กโตขึ้นมาหน่อยก็จะไม่มีของเล่นแล้วเนาะแต่ว่าจะเน้นเป็นแทนที่จะเป็น Play Base เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น Project Base เพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนที่นี่ก็จะได้เรียนรู้ในการทำงานเป็นทีมแล้วก็ทำงานกันเป็นโปรเจกต์อย่างจริงจังเนาะซึ่งโตก็ถูกออกแบบมาจริงๆเคนชอบนะเหมือนแบบไม่ได้นั่งหาครูทั้งหมดแต่ว่าเหมือนนั่งเข้าหากันเพื่อเน้นการสื่อสารเน้นการทำงานเป็นทีมแล้วก็คุยกับเพื่อนแสดงความคิดเห็นครับนักเรียนมีทางเลือกในการเรียนรู้ของตนเองได้ฝึกทักษะและสมรรถนะที่ใช้ต่อได้ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการศึกษาธุรกิจหรืออาชีพตอนนี้เราก็อยู่ในห้อง Design and Technology หรือว่า DT ของโรงเรียนนะครับก็จะเห็นว่าโต๊ะเนี่ยออกแบบมาให้เด็กสามารถ hands on หรือว่าได้จับไม้จับอุปกรณ์ได้เลื่อยจริงๆแล้วก็นอกจากนั้นนะครับที่นี่ก็จะมีอุปกรณ์ไฮเทคเนาะไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์คัตเตอร์หรือว่าตัว 3D printer นักเรียนจะได้ลองฝึกการกระทำจริงเนาะในอนาคตจบไปเราไม่แน่เลยอาจจะโตไปเป็นวิศวะแล้วได้จับอุปกรณ์แบบนี้ตั้งแต่เด็กพอโตไปก็ใช้ได้อย่างคล่องแคล่วครับที่กันอยู่ก็จะเป็น area ของ sixth form นะครับหรือว่าเป็นของเด็กโตก่อนที่จะไปมหาลัยเนาะซึ่งถ้าเทียบกับของไทยก็คือจะเป็นม.5 ม.6 หรือว่า year 12 year 13 นะครับซึ่งเด็กที่จะเตรียมไปเรียนมหาลัยเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียนทุกคาบแหละจะมีช่วงเว้นบ้างเพื่อเป็นการแบบ self study หรือว่าเตรียมการสอบเองโดยการอ่านหนังสือเองนะครับก็จะถูก area ถูกจัดมาโดยเฉพาะก็จะมีห้องที่นักเรียนจะสามารถไปโฟกัสได้สำหรับเด็กโตโดยนักเรียนที่นี่หลังจากจบไปก็จะสามารถเข้ามหาวิทยาลัยท็อปๆจากทั่วโลกได้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอังกฤษฝั่งอเมริกาฝั่งแคนาดาหรือว่าเข้ามหาวิทยาลัยท็อปๆในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นจุฬาศิลปากรหรือว่าธรรมศาสตร์ครับนอกจากนั้นทางโรงเรียนแอสเตอร์ยังได้การรับรองจาก Cambridge International Examinations ให้เป็นศูนย์สอบทั้ง IGCSE และ A-Levels ซึ่งเป็นวุฒิการศึกษาและสอบที่เป็นที่ยอมรับระดับโลกเรียกว่าเปิดโอกาสให้เข้ามหาวิทยาลัยและอาชีพทั่วโลกอีกหนึ่งไฮไลท์ของโรงเรียนที่นี่ก็คือตัว Auditorium ที่เคนยืนอยู่นะครับเพราะว่าเด็กที่แอสเตอร์เนี่ยจะฝึกฝนตั้งแต่เด็กเลยเรื่องการแสดงแล้วกล้าแสดงออกเนาะเพราะว่าต้องมีการขึ้นไปแสดงบนเวทีไม่ว่าจะเป็นโรงละครร้องเพลงหรือว่าโชว์ talent ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเคนไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเด็กที่นี่กล้าแสดงออกแล้วพอโตไปเนี่ยไม่น่ามีปัญหากับการคุย public speaking เลยครับตอนนี้ก็ขอแปลงตัวมาเป็นดร.เคนสักพักนะครับตอนนี้เคนก็อยู่ใน chemistry lab ของทางโรงเรียนเนาะซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เรียนเคมีเป็นหลักมีอุปกรณ์มากมายที่ซัพพอร์ตในการเรียนเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกบีเกอร์ไซรินจ์ที่ใส่พวกอุปกรณ์เคมีนะครับมากมายให้เด็กๆได้ลองใช้แล้วก็เอ็กซ์เพริเมนต์ด้วยกับมือเลยนะครับส่วนตัวเบนช์เนี่ยก็จะเป็นแก๊สที่ปล่อยออกมาเวลาจุดไฟเวลาทำอุปกรณ์ก็จะเอาบันเซนเบอร์เนอร์เนี่ยมาต่อกับตัวนี้เพื่อจุดประกายไฟแล้วทำ chemistry experiment หรือว่าการทดลองทางเคมีนะครับส่วนข้างหลังเคนก็จะเป็นตัวฟิวมคาร์บอนนะครับซึ่งเวลาเราทำเคมีปฏิกิริยาบางอันมันก็จะเกิดสารที่ท็อกซิกต่อมนุษย์นะครับหรือว่าเป็นพิษต่อมนุษย์ได้เพราะฉะนั้นเราจะมีเครื่องนี้ในการดูดสารไม่ดีออกไปจากห้องเรียนนะครับมันก็จะมีสารเคมีมากมายเลยนะครับซึ่งนักเรียนที่นี่ก็ต้องใส่แลบโค้ดเพื่อความปลอดภัยเนาะแล้วก็เซฟตี้ก็อกเกิลเผื่อไม่ให้สารเคมีมันกระเด็นเข้าตาได้เนาะอันนี้ลองอ่านกันเป็น copper sulfate นะครับสีฟ้าเนาะอันนี้เป็น Fe Cl3 ใครรู้คอมเมนต์ให้หน่อยแต่ว่าคิดว่าเป็นไอรอนแต่ว่า Cl3 จะไม่ได้คลอไรด์คลอรีนมันจะไม่ได้มาดูโซนกีฬาของโรงเรียนแอสเตอร์กันบ้างข้างหลังเห็นก็จะเป็นจิมนาเซียมของโรงเรียนนะครับซึ่งเป็นมัลติเพอร์เพสคอร์ตเนาะเพราะฉะนั้นเล่นได้ทั้งหลายกีฬาเลยทั้งบาสเกตบอลแบดมินตันหรือแม้แต่ดอชบอลที่เห็นเล่นอยู่ข้างหลังนะครับก็เป็นกิจกรรมที่สำคัญแหละเพราะเด็กๆก็ต้องการออกกำลังกายก็จะจัดคลาสที่นี่นะครับ
ถัดมาจากจิมเนเซียมนะครับข้างหลังก็จะเป็นตัวสปอร์ตคอร์ตเนาะซึ่งนักเรียนก็จะสามารถมาใช้ในการวิ่งแข่งหรือว่าเน้นเป็นด้านกรีฑานะครับก็เนี่ยจะเห็นว่าคลาสกำลังวิ่งแข่งกันอยู่เลยส่วนพื้นน่าดูแล้วน่าจะเป็นหญ้าเทียมเพราะฉะนั้นล้มน่าจะไม่มีเจ็บอะไรแน่นอนครับข้างหลังเคนก็จะเป็นสระว่ายน้ำของทางโรงเรียนนะครับซึ่งเด็กนักเรียนที่นี่จะได้ฝึกทักษะการเอาตัวรอดตั้งแต่เด็กๆเลยก็คือจะมีการเรียนการสอนการว่ายน้ำตั้งแต่ตอนเด็กเลยนะครับตอนโตมาจะได้มีสกิลนี้ติดตัวเนาะเราก็จริงๆแล้วสระเนี่ยจะมีแบ่งทั้งโซนลึกกับโซนตื้นเลยและมีความยาวทั้งหมด25 เมตรครับ Aster เป็นส่วนหนึ่งของ Fabricia หรือ The Federation of British International Schools in Asia ที่เป็นเครือข่ายโรงเรียนนานาชาติที่เปิดโอกาสให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาการประชุมเรียกว่าเป็นโครงการร่วมกับโรงเรียนชั้นนำทั่วเอเชียโดย Fabricia นั้นมีสมาชิกที่จะผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวดโรงเรียนที่เข้าร่วมต้องรักษามาตรฐานคุณภาพการเรียนการสอนที่สูงโดยเคนเองก็เคยไปแข่ง Fabricia แล้วก็จำได้ว่าได้เพื่อนใหม่จากหลายประเทศมากๆที่เคนนั่งอยู่นี้ไม่ใช่ล็อบบี้ของโรงแรมนะครับแต่เป็น area ของ self study ที่นักเรียนจะสามารถมาใช้ได้แล้วก็อีกอย่างที่เคนชอบของที่นี่ก็คือห้องสมุดเขาจะอยู่กลางโรงเรียนเลยก็คือบางทีเราไปห้องสมุดบางทีเราก็ไม่กล้าเข้าใช่ไหมครับมันดูเงียบมันดูแบบจริงจังแต่ว่าที่นี่เคนชอบก็คือห้องสมุดเขาอยู่ตรงกลางโรงเรียนให้เด็กสามารถเข้ามาหยิบหนังสือเข้ามาอ่านแล้วก็สามารถเดินไปนั่งบนโซฟาเพื่อแบบอ่านหนังสือหรือ self study ได้อย่างเต็มที่เลยครับนี่ก็เที่ยงแล้วน่าจะหิวแล้วใช่ไหมครับเราไปดูกันดีกว่าว่าเด็กโรงเรียนแอสเตอร์เนี่ยเขากินอะไรกันเป็นอาหารเที่ยงตอนนี้เคนก็อยู่ที่โรงอาหารของโรงเรียนแอสเตอร์นะครับก็ที่นี่ก็มีเมนูให้เลือกหลากหลายเนาะไม่ว่าจะเป็นฮาลาลนะครับหรือว่าจะเป็นใครแพ้อะไรเนี่ยก็จะสามารถแจ้งได้โรงเรียนก็จะเสิร์ฟอาหารแบบพิเศษให้เป็นคนที่แพ้อ l ลเลอร์จีเสือไรโนแล้วก็ความพิเศษคือที่เนี่ยเมนูจะเปลี่ยนไปในทุกๆวันเลยแล้วก็เป็นบายอาทิตย์ด้วยเพราะฉะนั้นแบบอะไรที่เป็นวันพุธนี้กับพุธหน้าอาหารก็จะไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่านักเรียนก็จะมีเป็นแบบบุฟเฟ่ก็สามารถเลือกได้อาหารเนี่ยค่อนข้างครบหมู่มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบปกติเนาะเป็นข้าวเป็นกับข้าวหรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวก็มีเหมือนกันแล้วก็มีความพิเศษก็คือวันศุกร์ก็จะเป็นโรงเรียนอังกฤษเนาะก็จะเป็นฟิชแอนด์ชิพแล้วก็จะมีไอติมแจกนะครับนี่ก็จะเป็นกินยากิโซบะนะครับซึ่งป้ายเขาจะเขียนไว้หมดเลยเนาะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างเผื่อนักเรียนรู้ว่าแพ้อะไรจะได้เลี่ยงได้ถูกนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่เลือกหลากหลายเนาะไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารฝรั่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวมีให้เลือกหมดเลยครับที่ Aster ก็จะใช้ระบบ House System เหมือนกับโรงเรียนอังกฤษอื่นๆนะครับก็ที่นี่ก็จะมีเป็น4 House หลักๆเนาะเป็น Griffin Centaur Dragon แล้วก็ Phoenix ซึ่งถามว่า House พวกนี้มีไว้เพื่ออะไรใช่ไหมครับจริงๆแล้วมันเป็นการฝึกให้นักเรียนเข้าสังคมแล้วก็ทำงานร่วมกันเป็นทีมเนาะซึ่งแต่ละ House ก็จะมีการแข่งขันกันไม่ว่าจะเป็นการเรียนการเล่นกีฬาการเล่นดนตรีหรือกิจกรรมอื่นๆนะครับก็สร้าง Unity สร้างการเรียนรู้ทำงานกับทั้งเด็กโตกว่าและเล็กกว่าครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในกิจกรรม House System ที่เคนเล่าให้ฟังนะครับไม่ใช่แค่กีฬากับดนตรีเท่านั้นแต่ว่าอย่างเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเขาก็มีการทำเนี่ยครับว่าวมาแข่งกันด้วยว่าของใครเนี่ยจะสวยมากที่สุดอะไรเงี้ยคือแค่อยากจะให้แล้วว่าจริงๆแล้วแบบกิจกรรม House เนี่ยไม่ได้แค่ลิมิตหรือว่าจำกัดแค่ที่การเรียนดนตรีหรือว่ากีฬาเท่านั้นแต่ว่าเป็นแบบพวก cultural แล้วก็วัฒนธรรมไทยก็สามารถทำได้แล้วก็แข่งกันได้เหมือนกันครับแค่เห็นก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าเคนอยู่ห้องอะไรก็คือห้องศิลปะของโรงเรียนนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าน้องๆมี creativity มากมายเลยคือที่โชว์ทั้งหมดเนี่ยคือผลงานของนักเรียนทั้งหมดเลยนะครับแต่ก็อยากไฮไลท์อย่างหนึ่งเนาะอย่างที่เคนบอกว่าโรงเรียนนานาชาติเนี่ยเป็นยังไงเนาะอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยมันจะเป็นเทศกาล Day of the Dead ของเม็กซิโกนะครับก็จะได้มีการดึงอาร์ตจากต่างประเทศเนี่ยมาทำเป็นผลงานของเด็กที่นี่ด้วยเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่อาร์ตจากประเทศใดประเทศหนึ่งเนาะหรือแม้แต่ฝั่งที่เป็นของประเทศไทยเองก็ตามนะครับก็จะมีการวาดเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นลายกระหนกหรือว่าลายกระจังก็โชว์ให้เห็นเลยว่าอาร์ตที่นี่ไม่ได้ลิมิตแค่ประเทศใดประเทศเดียวเนาะแต่ว่าได้เรียนรู้วัฒนธรรมจากต่างประเทศเยอะแยะเลยครับข้างหลังเคนก็จะเป็นผลงานของนักเรียนที่จะมาโชว์บนบอร์ดเลยเนาะจริงๆก็เป็นสิ่งที่ดีแบบเราทำผลงานส่งคุณครูใช่ป่ะบางทีเราก็อยากจะเห็นมันโดนดิสเพลย์หรือว่าให้คนอื่นชื่นชมด้วยเนาะไม่ใช่แค่อยู่แค่ได้เกรดแล้วก็จบไปเนาะก็จะเป็นโปสการ์ดเนาะเขียนถึงแต่ละคนนี่เคนดูใกล้ๆนี่มีบาสเกตบอลด้วยเหมือนเป็นแบบประโยคสั้นๆหรือเอเซสั้นๆที่เกี่ยวกับสิ่งที่เด็กนักเรียน passionate หรือว่าแบบอินเนาะซึ่งวันนี้ก็จะอินบาสเกตบอลมีคนนึงอาจจะอินแบบวัฒนธรรมไทยหรือว่าแบบเป็นที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับนักเรียนทุกคนมีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมหลังเลิกเรียนหรือ ECA Extracurricular Activities ซึ่งถึงจะไม่บังคับแต่โรงเรียนก็จะสนับสนุนให้ทุกคนเข้าร่วมเพื่อได้ฝึกทักษะใหม่ๆและมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆและคุณครูในมิติที่แตกต่างออกไปทางโรงเรียนยังให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองผ่านกิจกรรมที่รวมครอบครัวเช่นงานเทศกาลงานวัฒนธรรมและกิจกรรมอื่นๆด้วยนะครับครับตอนนี้เคนก็อยู่กับทางครูใหญ่ของโรงเรียน Aster International School นะครับมิสเตอร์เดวิด
Thank you for taking the time of your busy schedule to be here with us. My pleasure. Nice to meet you, Ken. Yep. Do you mind briefly introducing your background and your how do you become like a principal here? Okay, so my name's David. I've been principal here at Astor International School for 4 years, the founding principal. But I've been involved in international education for nearly 20 years. Oh, wow. Originally from the UK, but I came to Thailand to perhaps see education in a different way, and I just fell in love with international education. So my career has grown through international education, and I've been a school leader now for over 10 years. What would you say would be the unique thing about Astor International School? The unique thing is the community that we have, that everybody is focused on the students making progress. So that is what we call the triangle of trust. It's the parents, the students, and the staff all working together to make that happen. And I think the beauty of Astor is we started with that idea that community was going to be at the center of what we do. So relationships are the most important thing that we have here. I think that leads directly to my next question because last time we met, I think we walked around the school and you managed to remember, I think, every kid's name, like over 500 students and all the staff's names. Like, how are you able to do that? It's a community, right? Yeah, that's what it's about. I think if we're going to look after a parent's most important possession, their child, we have to be able to have that personal relationship. We have to know people's names because there's no good calling me principal. Call me David, because when we have that, we have a personal relationship and then we can work for the best of that child. Let's jump a bit to the British curriculum and the curriculum that the school teaches here. How would you say the enhanced British curriculum prepare the students for the future? Yeah, it's a really good question. So what we take is we take the British curriculum, but then we adapt it for the needs of the students. So we've come out of COVID and we're now in the era of AI. And what we need to do is not just teach about kings and queens of England, like when I was at school, right? But we need to teach the skills that the students have. So we take the learning objectives for the English national curriculum, but we build it into a practical experience for the students, looking at developing those skills. So we teach a lot through themes and projects where students will learn the skills of developing something, but still hitting those curriculum targets. From our recent discussion, I heard you were a history teacher, right? I think what you talked about the learning and applicable to the Thai. Maybe can you talk about, like, for example, we learn about World War II. What kind of aspect would you be different than teaching to Thai students? Yeah, absolutely. I think it's important that students know a little bit about where their history comes from. So we can look at World War II as a big global war, and we can learn about battles and who started the war and who ended the war. But also being here in Thailand, there was a real relevant experience. So we can look at Kanchanaburi and we can look at the building of the Death Railway, for example. So we can take this big project, but we can bring it down to a global, from that global level to a more kind of local level. I think I like that because I think relates more to the students. Yeah. Like, it might be more relatable to have see an actual bridge in Kanchanaburi as opposed to something happening in the far west. Right? Right, and that's the idea, that we can touch students' lives that they understand. So for example, in year 7, they might look at medicine as a big topic, and they might look in history about how disease has spread across the world. But then we can also look in our Thai lessons at Thai medicine and herbal medicine and Thai massage, what impact that has on society as well. Yeah, let's jump to maybe the older students. Sure. Obviously, the parents will be looking for kids to go to do universities. How do Astor International School support students in choosing whether it's GCSEs and A-level subjects? Yeah, absolutely. So this program starts with the relationships that we talked about, that it's all about community and knowing the children. So we start a program with them in what we call PSHE and Learning for Life. So that starts very young with the children. But what would you like to do? What skills do you think you need to have to develop? But really from year 10 upwards, we have counsellors here in school who come and work with the children, work with the families, and start building a more practical approach to where that direction is going to take. And what I think is wonderful about Astor is we're not just saying you have to go to this university or that university. It's about the individual child. If you were to say something to prospective parents that are probably looking to send their kids to Astor International School, what would you say to them? I would say there's so many options for international schools, but what makes Astor special is that relationship and that we care about the individual children. And we don't expect every child to be the same. And so we would like to look after your child, take care of your child, but be with them on every step of that journey as they become the person that they can be and make the best progress that they can make. Thank you so much, David, for your time. Oh, pleasure. Thank you so much. สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กลัวว่าส่งลูกมาเรียนนานาชาติแล้วเนี่ยจะลืมภาษาไทยหรือใช้ภาษาไทยไม่คล่องที่ Astor ก็เรียกว่าไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าที่นี่ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ภาษาไทยเป็นอย่างมาก
โดยพวกเขาได้คิดค้นหลักสูตร Aster Thai Enhanced Curriculum ขึ้นมาเลยนะครับซึ่งเรียกว่าการเรียนการสอนภาษาไทยที่เนี่ยเรียกว่าใกล้เคียงกับหลักสูตรโรงเรียนไทยในการสอนภาษาไทยเลยครับอันนี้ก็เป็นความตั้งใจเลยอะค่ะที่เราอยากจะทำไทยโปรแกรมของเราให้เข้มแข็งขึ้นมาคราวนี้จริงๆเนี่ยเราทำให้เข้มแข็งในหลายแง่มุมนะคะแง่มุมแรกเลยคือเรื่องหลักสูตรความจริงโรงเรียนนานาชาติเนี่ยจริงๆกระทรวงศึกษาเขามีหลักสูตรภาษาไทยให้อยู่แล้วแต่ว่าทาง Aster เนี่ยเราเลือกที่จะเขียนหลักสูตรสถานศึกษาของเราขึ้นมาเองซึ่งเป็นหลักสูตรซึ่งเข้มข้นเพิ่มขึ้นอีก1ระดับจากหลักสูตรของกระทรวงศึกษานั่นเองนะคะประเด็นที่2คือเรื่องการเรียนการสอนภาษาไทยค่ะจริงๆแล้วเรามีการเทรนอาจารย์เทรนคุณครูนะคะเพื่อจะให้การเรียนการสอนภาษาไทยมันมากกว่าแค่นั่งฟังหรือว่าทำเวิร์กชีตการเรียนการสอนภาษาไทยของเราเนี่ยก็จะมีการผสมผสานระหว่างเป็น play base เป็น phenomenon base ขึ้นมาทำให้มันสนุกค่ะแล้วก็มัน effective แล้วก็นำไปใช้ได้จริงด้วยแล้วก็สุดท้ายจริงๆก็คือเรื่องการให้ความสำคัญนะคะคือด้วยความที่ภาษาไทยเป็นภาษาซึ่งเรารู้สึกว่ามันสำคัญเราก็เลยให้ความสำคัญตั้งแต่ระดับผู้บริหารไปจนถึงคุณครูไทยแล้วก็คุณครูต่างชาติด้วยทั้งเรื่องภาษาไทยประวัติศาสตร์ไทยเพราะฉะนั้นที่จะไม่ใช่เรื่องแปลกเลยถ้าเห็นอาจารย์ครูอังกฤษพาเด็กที่เรียนประวัติศาสตร์ไปบ้านจิมทอมสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีการผสมผสานตรงนี้คิดว่ามีความพยายามตรงนี้อย่างชัดเจนคิดว่าสิ่งที่เคนประทับใจมากที่สุดที่โรงเรียนเนี้ยก็คือความเป็นแบบมิตรภาพแล้วเป็นความคอมมูนิตี้เนาะถึงไซส์โรงเรียนมันไม่ได้ใหญ่มากเนาะประมาณ500คนแต่ว่าความ closeness ความคอมมูนิตี้มันแบบไทยนิดมากๆแปลว่าเด็กทุกคนรู้จักกันไม่ว่าจะชั้นไหนก็ตามคุณครูทุกคนก็จำชื่อเด็กได้ทุกคนมันแบบพอเข้ามาเหมือนแบบมาอยู่ในอีกโลกนึงที่เรียกว่าเป็นครอบครัวที่2เลยก็ได้เพราะว่าเด็กๆก็น่าจะใช้เวลาที่โรงเรียนค่อนข้างเยอะเทียบกับที่บ้านใช่ไหมครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเรื่อง international เนาะพอเข้ามาเนี่ยสำหรับความเป็น international มากๆเลยเพราะว่าเจอเด็กที่พูดได้หลายภาษาทั้งไทยอังกฤษจีนหรือว่าภาษาญี่ปุ่นก็ตามเนี่ยรู้สึกถึงความหลากหลายใน culture และ facility และโรงเรียนก็ support ในเรื่องนั้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่อง culture ในการสอนการเรียนการสอนทั้งหมดก็เรียกว่าเป็นโรงเรียนหนึ่งที่น่ารักแล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังตัดสินใจให้น้องเลือกโรงเรียนเข้าเลยครับแล้วก็อย่าลืมเนาะทุกคนคิดยังไงกับโรงเรียนนี้ฝากคอมเมนต์ให้เคนหน่อยแล้วก็ฝากกดติดตามนะจะได้ไม่พลาดคลิปว่าเคนจะพาไปที่ไหนต่อแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวขอไปตีกลองก่อนแล้ว